เมื่อกี้รีแอคไปแล้วนี่คือรีแคปนิทานพันดาว EP 6 ครับ ไหนนุ้ยนำซิ ให้นำเป็นแบบ ความรู้สึกมึง เอาเหรอ ความรู้สึกมึง แอบรู้สึกว่าอันเนี้ยก็คือค่อยๆเล่าเรื่องแบบเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าสิ่งที่เชียร์ที่สุดเนี่ยคือความสัมพันธ์ของคู่หลักนึกออกปะมันให้ความรู้สึกว่าไม่ต้องพูดแล้วล่ะพี่ไม่ต้องให้เขาพูดกันหรอกเขาน่าจะแสดงออกให้เราเห็นหมดแล้วว่าแบบอยากได้ยินไงอยากได้ยินจากปากเนี่ยหรอ เหมือนตอนนี้เรารู้สึกว่าเราจ้องมองที่วิธีการล่ะเอางี้ดีกว่าคือจะบอกสารภาพว่า EP เนี่ยตั้งใจดูมากไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่เพราะว่าเรารู้สึกว่าด้วยความที่ EP เนี้ยมันมีพาร์ทดราม่าเยอะกว่าเมื่อเทียบกับว่า3แล้วก็5มันจะมีความมุ้งมิ้งจะเยอะมากอย่างที่เราบอกว่าเราชอบ EP ที่แล้วมากด้วยความที่มันเป็นแบบว่าสบายใจเรื่อยๆ EP นี้มีพล็อตมีภารกิจที่ต้องแก้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันนิ่งขึ้นแต่มันก็ยังมีไอ้ลูกหยอดการทางเล็กๆน้อยๆของมันซึ่งโดยรวมเราก็ยังรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่เราติดขัดนะเราก็รู้สึกว่ามันก็ยังสมูทแล้วก็เหมือนเดิมสำหรับเราด้วยความที่ภูผากับภูเทียนมันอุ้มแล้วมันก็รู้สึกว่ามันเอาเราอยู่แล้วก็ MVP ของ EP นี้ ก็คือ ลองเพลง ผมไปให้น้องเข้าตังค่ะ เข้าใจน่ารักมาก ไม่รัก คือกูไม่แปลกใจเลยถ้าหัวหน้าจะหึงมันน่ารักขนาดนั้นมันแบบมันมีเสน่ห์แล้วมันก็เล่นดีในพาร์ทของมันที่ได้ในส่วนของมันที่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีความซับซ้อนหรืออะไรมากมายแต่มันน่ารักอ่ะมันชวนมองแล้วก็มันก็น่ารักอ่ะคือไม่รู้จะบอกยังไงแล้ว โดยเฉพาะแบบผมตกหน้าแบบเหมือนไม่แต่งจะบินไปเชียงใหม่แล้ว ไม่ละคือวันนี้เราดูกันวันศุกร์ก็เลยแบบลองเปิดเข้าไปดูในเทรนด์ Twitter ชอบมากเลยหลายอันแบบพี่ซึ่งพ่อเลี้ยงศักดาไม่ใช่ศัตรูเราจริงๆของเราหรอกค่ะคนนี้สิของจริงใครนพนัทชัยก็แบบอันนี้ดีมากขออนุญาตกดอีกนิดนึงพี่คนอื่นว่าไงบ้างพี่หนุ่มดราม่าเหนื่อยอ่ะนี่เหนื่อยนี่ดราม่าเหนื่อยดราม่ามาไม่หยุดเลยตั้งแต่เรื่องตั้งแต่เบรกแรกเปิดมาเนาะฟื้นขึ้นมาใดๆเกิดมาจากหัวใจวายเห็นไดอารี่ไข่เดอารี่อีกตามหาอีกเฉลยเรื่องลองเทกับทอเรื่องทอฝันกับลองเทอีกตามมาเรื่องพ่อเลี้ยงอีกชาขายไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีมาที่มันเคลียร์เร็วดีแบบกูได้ที่คาแล้วไม่ค้างคาแต่มันก็เป็นเรื่องค้างคาอยู่ดีก็ยังรู้สึกเหนื่อยเมื่อต้องเดาอีกเหรอก็รู้อยู่แล้วให้กดลองเพลงเผาพร้อมไดอารี่เขาบอกว่าที่อย่างพี่โจบอกว่าเรื่องนี้ตอน EP นี้มิชชั่นเยอะดราม่าเยอะดีนะเราคิดว่ามันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมันมีความนิทานพันดาวมากๆมันเหมือนจริงๆแล้วว่าอันนี้มันเหมือน EP 1ด้วยซ้ำเหมือนว่ามันมีความแบบทั้งดราม่าเป็น EP 1ที่ผสม EP 2มีกุ้งกิ้งมีเจอกันอยู่มันจะมีความแบบของวายและความมีพล็อตแบบละครหลักที่มาแบบเราสังเกตเลยว่า EP นี้ไม่มีการตัดสลับเล่าเรื่องแบบจากต้นจนค่อนข้างแบบเปลี่ยนการเล่าเรื่องเลยอ่ะเล่าจาก1 ถึง 10เลยไม่มีกับ1 3 5สำหรับเราเราเป็นบอกว่าอันนี้เข้มข้นขึ้นแล้วรู้สึกว่าโชว์สกิลการกำกับของผู้กำกับว่าท่ามีทุกหลายท่าไม่ทันได้สังเกตเขาได้หลายท่าแล้วเรานั่งดูแล้วตอนนี้เราว่ามันเป็นการคอนเฟิร์มว่าพี่ออฟเป็นคนละเอียดมากเว้ยคือทุกอย่างเขาเล่าเหมือนจะไม่มีเล่าทำไมเช่นแบบฉากเปิดไดอารี่แล้วอ่านแล้วแบบพอฝันว่าใบชาเขาเอามาใช้มันเก็บหรือแม้แต่อาม่าที่แบบเย็บปัก100ใช่ไหมก็เอามาใช้มีเหตุมีผลทำประโยชน์มันเป็นคนละเอียดไม่แต่ภาพบางอย่างหยอดไปแล้วพี่จะบอกไว้แล้วไงว่าเขาติดไว้หมดแล้วตอนเขียนบทก็คงแบบว่านั่งกลับมานั่งเก็บปมที่ตัวเองผูกไว้ทุกอันอะไรอย่างเงี้ยแต่เพิ่งรู้เหมือนกันตอนขึ้นอินโทรว่าเขาเขียนบทแค่2 คนอีกคนนึงคือใครพี่บีคือคนที่เขียนยังท่านกูแล้วก็ช่วยเขียนทฤษฎีจีบเธอเขียนบัฟเฟอร์เรนแล้วก็เขียนหนังรัก2 ปีมีกี่คืนเงินยอดมนุษย์เงินเดือนได้มั้งรู้สึกดีนะอย่างเงี้ยแสดงว่านี่ก็เป็นแบบแมทช์คู่กับพี่ออฟเลยดีโอ้โหกว่าจะเจอคนเขียนบทที่แบบเข้าทางกันคุยกันอะไรเพราะเราว่าแบบคนเขียนบทแม่งก็เป็นคอแรกเลยเจ็ดที่ออฟฟิศจะหันไปดึงให้ก็ปล่อยแล้วจบ EP แล้วชอบถ่ายมาจนหมดเราว่า EP นี้แม่งแบบโชว์สกิลอีกแบบนึงแล้วก็แบบเหมือนแบบรีเซ็ตใหม่หมดเลยอ่ะฉันจะเล่าเรื่องแบบนี้1-10การตัดที่เราไปก่อนมีอันนึงอยากพูดคือฉากที่ภูผามาเฝ้าครูเทียนตอนที่ยังไม่ฟื้นคือไอฉากแบบนี้เราเคยเห็นหลายๆเรื่องแล้วเนาะมันเห็นบ่อยแต่ว่าเราเห็นแค่เขานั่งเฝ้ากระวนกระวายแต่ว่าอันนี้เราเห็นดีเทลของความเป็นห่วงเป็นใยความใส่ใจความเอามืออังความแบบ
เขาจะจับมือเขาจะไหวไหมซึ่งมันเป็นดีเทลที่เราว่าเฮ้ยมันเล่าเรื่องตัวละครโดยที่ไม่มีแกวหรอกแล้วก็ดีซึ่งมันเป็นฉากคลิเช่เคยเห็นแล้วอ่ะพระเอกมารอเฝ้านางเอกนะแต่ว่าอันเนี้ยมันแบบมีดีเทลบางอย่างที่ดีจังแล้วก็ดี เรามองว่า EP เนี้ยเป็น EP ที่ค่อนข้างแน่น แต่เป็นการแน่นที่ดีนะแล้วมันเป็นการแน่นที่ค่อนข้างถูกต้องกับเวลา2 ทุ่มครึ่งเหมือนแบบเรากำลังริมรถละครหลังข่าวที่แท้ว่าแบบมีดราม่ามีรักมีทุกอย่าง จากซีรีส์จะเป็นละคร แง่คิดใดๆ ใช่มันแบบมันดูค่อนข้างเขาเรียกว่าครบและกลมดี เราจะพูดวิธีที่บอกว่าเนี่ยแบบวิธีเล่าอ่ะตัดสลับไปมาดีใช่ไหมแล้วที่เราชมกันเนี่ยเราว่ามันเป็นผลมาจากการที่นี่แหละมีคู่เขียนบทที่มาจากการทำหนังทำอะไรเงี้ยเห็นเลยว่ามันมีการเล่าเหมือนหนังนะนึกออกไหมมันจะมีความแบบเก็บดีเทลแบบหนังเก็บปมให้เอาอันนี้มาเล่าต่อขยายไม่ได้แบบปล่อยอะไรไปเฉยๆ เหมือนแบบทุกอย่างที่มันปรากฏในเรื่องอ่ะมันต้องมีให้ได้ว่ามันอยู่ทำไมอ่ะมันอยู่วันนี้มันอยู่เพื่ออะไร ตอนนี้รายการมาว่าเหมือนเวลาเราเห็นอะไรบางอย่างเราจะแบบมึงต้องเอาไปทำอะไรต่อ ใช่ไหม ใช่เมื่อกี้บอกว่าพออยู่ในห้องเก็บใบพัดเฮ้ยมาแน่เลยไม่แน่เลยคิดว่ารู้เลย แต่มัน ใจ คือ ไม่ แก๊ป ดีทันทีเลยใช่ป่ะ มันคือแก๊ปของคนที่ดูละครหลังข่าวเหมือนกันเนาะว่าแบบอุ้ยแน่เลยอ่ะใช่ไหมมันคือแบบแน่เลยอ่ะ หรือแม้แต่ที่พี่พูดว่าตอนที่เขานวดมือกันแล้วบอกว่าเพลงสายตาคงไม่เป็นต้องยอมรับนะคะว่าครบสูตรละครแล้วคือการเอาเพลงมาดัดแปลงเป็นดนตรีอื่น ต่างๆ แล้วใส่เข้าไปในเรื่อง ซึ่งมันหลากหลายมากนะมีทั้งแบบเป็นแบบเปียโนเป็นแบบเบาๆเป็นแบบแบบ คุ้มค่า สกอร์ดีมากเลย ใช่ก็จริงๆพอทำเพลงมาเสร็จอะอยากให้โทนทั้งเรื่องอ่ะมันฟังแล้วมันยังอยู่ในธีมเดียวกันอยู่อะไรเงี้ยก็ต้องใช้เพลงนี้แหละมาทำเป็นสกอร์สนุกซึ้งดราม่าแบบ1รักแบบ1รักแบบ2รักแบบ3อะไรอย่าง มี เงี้ย คอมเมนต์ของเราถามว่าจะปล่อยสกอร์ไหมมีคนเขาอยาก อ๋อ ฟัง ใช่ อัลบั้มสกอร์ ก็ต้องเป็นอะไรที่น่าคิดอยู่ ปล่อยสกอร์คือเป็นรองเท้าแตะ ไม่ใช่สิ่งที่เราชอบคือก็เหมือนที่ทุกคนบอกว่าอันนี้เขาเล่าแบบตั้งแต่1ไปถึง10ไปเรื่อยๆใช่ป่ะแต่ว่าอันที่เราก็รู้ว่าเนี่ยเขาก็คิดมาอีกก็คือ EC สุดท้ายอะที่หลังจากจบแล้วก็ห้อยมานั่นมันก็คือเหมือนย้อนกลับไปนิดนึงเพื่อให้เห็นว่าที่มาในการมอบชากึ่งชานะแต่ว่าเดินมาเจอว่าวก่อนนะเพื่อลิงก์ไปตอนฉากจบที่ต้องไปเอาว่าวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาคิดมาหมดแล้วบอกแล้วว่าเขาคิดมาเพื่อนคนเนี้ย อันหนึงที่ห่วงนี่คือฟูเทียนเริ่มเป็นลมบ่อยนะใช่กลัวว่ามันจะไปถึงจบ แล้วกูกลัวยาเขาหมดมากเลยยาเขาจะหมดหรือยัง ต้องกลับไปเติมยาในเมือง มันยังไง เขาลมบ่อยแหละ ไม่ละ เขาไม่ใช่คนแข็งแรงอยู่แล้ว เมื่อกี้อ่านทวิตเตอร์บอกว่าจบ EP 6ก็คือปล่อยกูนอนจบ EP 7ยังคงปล่อย ยังค กู ง น น อ อน นอยู่แต่เป็นนอนที่ใหม่ แล้วคือนอนอีกอาทิตย์นึง ใช่ จะตื่นขึ้นมาอีก กลับไปที่ MVP ก่อนซีนลองเทกับครูเทียนอ่ะที่มาสารภาพบาปกันอะ เขาขยัน เราว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะเพราะมันคืออีกหนึ่งการรับส่งที่ดีมากเลยอ่ะทั้งสีหน้าแววตาของมิกเนาะแล้วก็ทั้งวิธีการแบบ รีแอคกลับมา ของเข้าตังอ่ะรู้สึกว่าแบบนี่คือการทำให้คนรักตัวละครลองเทขึ้นมาได้อีกหนึ่งปึ้งเลย มันยิ่งทำให้เราเห็นว่าไอ้ครูเทียมมันไว้ใจลองเทมากแค่ไหนอะชอบนี่ด้วยอ่ะพี่ขนไทยของ หมาน ไม่แต่ว่า ดี เป็น มาก เป็น EP ที่เราเห็นตัวละครเอ็กซ์ตร้าที่แบบมัน ที่ไม่ได้เป็นเอ็กซ์ตร้า มันเล่นแล้วเวิร์กเล่นแล้วดูเป็นชาวบ้าน ใช่ เด็กๆน่ารัก 2 ทุ่มครึ่งเนี่ย ต้องชื่นชม 2 ทุ่มครึ่งมันก็เลยต้องเลือกเอ็กซ์ตร้าที่มันแบบทำงานในเราต้องการอารมณ์ไหนเราก็อาจจะต้องแบบมันอาจจะไม่ได้เท่เท่าเดิมนิดนึงแต่มันก็ชาวบ้านอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ดีอะพี่คนที่น่าดุที่วันที่ขายชาเขาได้พูดแล้วเว้ยพ่ออายีเนี่ย ใช่ แล้วเขาทำดี แล้วเขาทำดี มาก สิ่งหนึ่งที่ฉันสังเกตเห็นแล้วก็ชอบคืออย่างที่เราเคยคุยกันว่าไอ้นิทานบันดาวเนี่ยมันมีความเป็นละครสูงมันเข้าถึงกลุ่มคนดูผู้ใหญ่ที่เราเห็นไอ้เตทวิตว่ายายดู หรือเราเห็นหลายคนที่แบบพ่อแม่นั่งดูโดยที่ลูกก็ไม่ได้ดูอยู่ หรืออะไรอย่างเงี้ยเราเลยเห็นรู้สึกว่ามันเพราะว่าด้วยโทนด้วยการเล่าเรื่องของมันอะ
มันเป็นละครหนังข่าวมากเลยมันเลยเหมาะที่จะไม่ว่าอะถ้าพูดตรงๆมันคลีเช่แต่นี่ก็คือกลุ่มคนดูที่เป็นทาร์เก็ตไม่ใช่ทาร์เก็ตแค่ทาร์เก็ตหรอกแต่มันช่วยทำให้ซีรีส์วายมันขยายไปสู่เมื่อก่อนซีรีส์วายอยู่ในมหาลัยผู้ใหญ่มันจะไม่รู้สึกว่ามันรีเลทมันไม่ใช่ชีวิตของเขาอะแต่อันนี้โอเคคนยังเป็นเด็กวัยรุ่นแต่มันถูกย้ายไปอยู่ในชนบทในบรรยากาศของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ครูอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนดูที่เป็นผู้ใหญ่มันก็จะรู้สึกว่าอันนี้ฉันรีเลทได้ฉันพอจะรู้เรื่องครูดอยไม่ใช่เรื่องแบบว่า มัธยมขาสั้น กูมาจีบกันเดี๋ยวกูจะกัดมึงให้ฟันหัก ให้ปัญหา พูดอะไรวะอะไรวะ อันนี้คือการให้ปัญหา พูดหันมาทางนี้แล้วต้องก็อยู่ทางนู้นด้วยหันไปมองทางนู้นเวลาพูด คุยกับเพื่อนมาคุยกับเพื่อน นั่นแหละ จะไม่มีใครถ่ายด้วย ไม่ได้อยากได้มันด้วย นี่คือสิ่งที่คิดมาจากการอ่านฟีดแบ็กในอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยแล้วก็รู้สึกเลยว่ายิ่งพอผ่านไปก็ยิ่งเห็นความเป็นละครของมัน อีโจจะเป็นแผนกเก็บรีแอคจากชาวบ้านมาฟีดแบ็กจากชาวบ้านมาแล้วก็มาคุย เป็นคนขี้เสือกทางสุ่มจะเป็นหมี แต่เราอยากพูดเสริมอันนี้ไว้ไอ้เรื่องความคลีเช่แบบละคร คือคนมันจะรู้สึกว่าเวลาเราทำอะไรคลีเช่ในหนังในซีรีส์อ่ะมันเป็นเรื่องแบบแย่แบบไม่โอเคใช่ป่ะแบบทำอะไรซ้ำซากอย่างเงี้ยแต่จริงๆคลีเช่มันก็มีประโยชน์ของมันเว้ยคนทั่วไปเวลาที่ดูละครดูอะไรเงี้ยบางทีมันไม่ได้ต้องการอะไรที่แบบคาดเดาไม่ได้ตลอดเวลาชุดเหตุการณ์ที่มันคลีเช่หรือว่าอะไรก็ตามที่มันคลีเช่อะมันทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยกูรู้อันนี้ มีอารมณ์ร่วม มีอารมณ์ ผมชอบผมมาชอบอะไรอย่างนั้นเลย เดี๋ยวไฟไหม้เดี๋ยวจะต้องอย่างนี้อะไร เราว่ามันเป็นแบบการรีเลทกับว่าดูซิว่าชุดความคิดที่พี่เอาไปทำต่อจากอันเนี้ยทำยังไงจะเล่นท่าไหน จำได้ไหมที่เราไปเรียนเขียนบทกันนะแล้วครูอ้นฐานวดีบอกว่าเวลาเราปรึกษาว่าถ้าเราเขียนแล้วรู้สึกว่ามันซ้ำอ่ะนี่มันท่านี้แล้วรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยครูบอกว่าก็ถูกทางแล้วไงเพราะว่าคนดูจะได้รู้สึกแบบที่เธอกำลังรู้สึกแบบนี้เพราะนั้นเธอเหยียบไปให้สุดเลย ใช่เราอะ คือวิธีทีกับเรื่องที่จะ ตอนเราเขียนเป็นโซนซีซั่น 1แล้วเราก็เจอปัญหานี้แหละว่าเราอะพี่ผมไม่อยากพาตัวละครไปให้แบบมันคลีเช่มันเน่าแบบเนี้ยแต่ตัวเราอะในตอนนั้นอะเราค้านอยู่ในใจมากว่าแบบแต่มันอีจังเลยอะมันแบบ มันเดาได้จังเลยอะอยู่ดีฉันให้แบบว่าอยู่ดีให้แบบตัวละครตอนแรกอะคืออย่างในเรื่องอะนะไอหลังจากที่อีเวิร์ดมันรู้ว่าผัวมันไปนอนกับอีสตันแล้วใช่ป่ะแล้วจริงๆตอนแรกอะกลัวคิดฉากว่ากูต้องให้พี่แซมอะถือดอกไม้มาง้ออีเอิร์ธที่ทำงานด้วยแต่ปรากฏว่ากูคิดว่าขี้ใช่จังเลยอะแล้วกูก็ไม่เขียนทั้งที่จริงอะเสียดายมากๆเพราะรู้สึกว่ามันจะพาอารมณ์คนดูไปกว่านั้นตอนนั้นเราแค่คิดว่าฉันจะไม่อยากจะเล่นท่าที่ไม่คิดใช่พอไปเรียนการเขียนบทนี้แล้วเขาก็บอกว่าอะไรที่เราเกลียดแสดงว่าจริงๆแล้วเผลอๆว่านั่นคือสิ่งที่คนดูชอบแต่ไม่ใช่ว่าแบบอันนี้นะนี่คือเพราะเรารู้ว่าเราทำสืบอะไรสืบใคร ใช่มันต้องดูด้วยว่าเราทำ ใช่เบนมองว่ามันมีข้อดีทั้งสองทางกันคือในแง่คนดูเรารู้สึกว่าถ้ามันเราดูปุ๊บเรารู้สึกแบบวิเราเดาถูกอะไรอย่างเงี้ยโอเคถูกใจหนึ่งกับอีกเวนึงคือเราดูแล้วแบบเฮ้ยผิดคาดว่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่มันก็ยังคงเป็นความรู้สึกว่าอยากดูต่ออยู่ดีนะซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นผลสองแบบที่ถือว่าก็ได้ทั้งคู่นะเป็นเรื่องได้ทั้งคู่อย่าไปอีกกับทีเช่เราแค่คิดว่าคนที่เป็นเจ้าของงานแค่ต้องเข้าใจมันว่าตอนนี้จะเอาอะไรถูกต้องตอนนี้จะเอาอะไรกับมันอะไรเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยใช้ลีลาอันนี้ดีกว่าอย่างย้อนกลับไป EP 5ซีนตัดสลับอันนั้นน่ะพอรู้ว่าจะเกิดบริบทเนี้ยโหมันมาเลยว่าโหอันเนี้ยตรงเนี้ยชีวิตหนึ่งกูจะมีกี่ซีนที่กูจะได้เขียนซีนตัดสลับวงเล่าวันนี้ได้เพราะนั้นเราต้องเลือกท่านี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงขยี้ตอนที่ครูเทียนมาเห็นไฟไหม้แล้วตัดกลับไปที่ภาพในอดีตเนี่ยเหมือนกันอย่างซีนตรงเนี้ยที่พอมันมาเห็นน่ะเราว่าตรงเนี้ยมันต้องทำให้คนดูรู้สึกร่วมกับครูเทียนเลยว่าครูเทียนแม่งกำลังแบบภาพในหัวมันคืออะไรมันต้องมันก็คือใช้คำว่าขยี้เลยถ้าจริงๆไม่ต้องมีแฟลชแบ็กก็ได้แต่เมื่อมันต้องมีตรงเนี้ยที่เอิร์ธก็เลือกที่จะตัดใส่ว่ามันต้องขยี้ทีนี้ขยี้อะไรอีกอ่ะมันเยอะแยะมากเลยนะขยี้ถุงชาขยี้ว่าวขยี้เดี๋ยวโรงเรียนมันคือความทรงจำของเขาทั้งหมดแล้วสถานการณ์ก่อนหน้านี้มันเพิ่งจะแบบผ่านโมเมนต์มันเพิ่งจะสวยงามว้าวโมเมนต์ของโมเมนต์ของสามัคคีชุมนุมทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นมันโลกมันแตกสลายเมื่อแบบนี่คือ
สิ่งที่เป็นซิมโบลิก เพราะว่าตอนที่ดูเมื่อกี้แค่ไม่แน่ใจกับโมเมนต์นั้นว่าแบบเฮ้ยทำไมเลือกตัด จริงๆมีถูกไหมมันมีก็ได้ไม่มีก็ได้เนี่ยแต่เหมือนแบบพอเราเองก็ต้องเข้าใจมันคนตัดก็จะเข้าใจมันว่าเขาต้องการให้คนดูรู้สึกแบบนี้ ใช่ ร่วมกับตัวละครไปด้วย แต่เราจะบอกว่าซีนเมื่อกี้เราเกือบร้องไห้เว้ยเนี่ยที่ทำแบบนี้ ซึ่งดีมากพี่ผมตอนช่วงผมทำซีรีส์แรกๆพยายามที่จะกูจะไม่ใส่แฟลชแบ็กกูจะไม่ใส่ว่าตัวละครเศร้ากับอะไรคิดถึงอะไร ซึ่งบางทีทำไม่ได้เว้ยต่อให้ตัวละครเล่นถึง แต่มันช่วยสำหรับคนดูทั่วไปด้วยคนดูทั่วไปมันช่วยเว้ยก่อนหน้านี้เราเคยคิดหลัง อย่างนี้ไว้มันมีวิธีคิดว่าสมมุติซีนนั้นนะเทียนวิ่งไปถึงข้างหน้าปุ๊บเราก็เห็นเราก็ร้องไห้คนดูจะไปรีเลทกับอะไรที่เขารู้สึกเองก็ได้แต่นี้เราเลือกแล้วว่าเทียนมันกำลังรู้สึกกับเรื่องนี้กับความทรงจำเพราะฉะนั้นก็ใส่เรื่องนี้เข้าไปอะไรเงี้ยนี่มันคือแค่เข้าใจมันนะโมเมนต์นั้นว่าเราในฐานะเจ้าของเรื่องเราอยากให้คนดูรู้สึกยังไงตรงนั้นอะไรเงี้ยมันก็ช่วยเซตอัพความรู้สึกคนดูได้ ให้รู้สึกตรงกัน ให้รู้สึกใช่หรือว่าอย่างบางซีนมันเลือกที่จะแช่หน้าสมมติบางเรื่องเป็นหนังอินดี้มันแช่หน้าตัวละครในเฉยๆแล้วไม่บอกอะไรเลย เป็นหน้าที่คนแล้วว่า แล้วแต่ว่ามึงจะรู้สึกยังไงกับซีนนั้นอะไรอย่าง มัน เงี้ คื ย อให้หน้าที่คนดู อันนี้อยากพูดอันนี้ไม่ใช่เมื่อกี้พอโจบอกว่าเฮ้ยฉันชอบเสื้อผ้าชอบเสื้อผ้าหัวหน้าภูอะไรอย่างเงี้ยนี่สนุกมากเลยอ่ะเพราะว่าเรื่องนี้ใช้วิธีแบบไปเดินตึกแดงแล้วไปหาเสื้อผ้าเก่าแล้วก็ไปยืนคิดแบบไปเลือกว่าถ้าเราเป็นหัวหน้าภูอ่ะเราจะใส่อะไรใช่แล้วเราก็เลือกเฉพาะแบบเสื้อที่มันผ่านสงครามผ่านศึกผ่านความเป็นมือสองอะไรมาแล้วก็รู้สึกว่าเสื้อผ้าของคนบนดอยเสื้อผ้าของในหน่วยพระพิรุณทุกอันน่ะเลือกหมดเลยว่าแบบเสียตัวเนี้ย ภูผาทิพย์ ตัวนี้คือช่างยอดว่ะตัวช่างยอดมันเป็นคนแบบใส่เสื้อแถมบางเสื้อบางตัวเลือกเสื้อที่มันรู้สึกว่าเป็นเสื้อที่แจกมาอะไรเงี้ยมันสนุกดีแล้วพอเห็นคนพูดถึงมันก็เลยอยากพูดถึงนิดนึงว่าแบบแต่พอพี่อ๊อฟพูดอย่างเงี้ยปุ๊บอะเราลองย้อนนึกไปถึงวิธีการแต่งกายของตัวละครทุกตัวเรารู้สึกว่ามันคือการกำหนดคาแรคเตอร์และดีเทลที่ค่อนข้างละเอียดและดีนะและดีเลยนะเราก็ใช้ของเทียนเองก็เช่นกันก็ใช้วิธีไปนี่จะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่พยายามทำก็คือว่าตอนแรกอ่ะพอเซ็ตเสื้อผ้าเทียนทั้งหมดใช่ป่ะเราก็พยายามแมทมันดูว่าไอ้ทั้งหมดที่เสื้อผ้าเทียนเนี่ยมันยัดใส่ไปในกระเป๋าเดินทางใบนั้นของเทียนได้แบบเท่านั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยพยายามจะแบบที่สุดของดีเทลอยากให้มันไปอย่างนั้นจริงๆพ่อเชื่อเรื่องดีถ่ายใกล้มากนั่นแหละอีกดีเทลหนึ่งที่เรารู้สึกว่าสำหรับ EP เนี้ยค่อนข้างเด่นและอยากชมก็คือเรื่องแสงแต่มีแสงสวยแสงดีเราให้เรื่องการจัดแสงที่บอกว่าแสงเวลาไล่เลี่ยกันจริงๆแสงมันช่วยทำให้ฉากธรรมดาที่แบบไม่ฉากอินฟอร์เมชันอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉากโทรหาแสงสวยมากซึ่งทางที่เรารู้สึกว่าฉากนั้นมันคือฉากธรรมดามากเลยฉากอินฟอร์เมชันฉากนั้นดูเป็นญี่ปุ่นแต่แสงแบบโอ้เลยอ่ะแบบก็ชื่นชมกับเฟอร์พี่ต่อแล้วก็เขาก็จอยแล้วก็สนุกกับการไปเจอแสงซีนไหนที่มีแสงธรรมชาติเขาจะแฮปปี้มากกว่าอันนี้เอางี้เลยครับพี่ฮอปเอาธรรมชาตินี้เลยนะอะไรเงี้ยบางอันก็เติมอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยคือพอคนทำงานด้วยอ่ะเขาสนุกซะแล้วอ่ะนึกออกป่ะพอเขาจอยด้วยอ่ะโหมวลของการทำงานแม่งมันมากเลยอะไรเป็น EP ที่เรารู้สึกว่าไม่รู้ว่าเราอยากเป็นหรือเราอยากเป็นมิกอะเพราะเรารู้สึกว่ามันน่ารักกันหมดนี่มันน่ารักไปหมดใช่นี่แบบกีแตกตรงฉากเหมือนมันเทียบปกติอาจจะเทียบเคียงตัวเองกับคือเทียบกับตัวเองความเป็นอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าจะอยากได้เหมือนนึกออกป่ะอยากมีหัวหน้ามาดูแลอยากมีหัวหน้ามาดูแลเหมือนเป็นแบบกูดูขั้นกูก็อยากได้สารวัตรอ่ะนึกออกป่ะกูก็แทนตัวเองเป็นคนสวยอ่ะมันต้องมีพระเอกนางเอกใช่อะไรอย่างนั้นน่ะแต่อันเนี้ยกูบอกไม่ถูกว่าเป็นโพลไหนก็ได้เป็นโพลไหนก็ได้กูก็อยากแบบดูแลมิกอยากโดนพี่อยากโดนพี่อยากโดนพี่ใช่คราวนี้มีไลใช่เรื่องไหลทางเพศกันไปอีกมีอะไรคนอื่นยังไงอีกรู้สึกว่าพอ EP นี้เราเริ่มเห็นหัวหน้าภูในมิติอื่นๆไม่ใช่ดึงหน้าตึงหรือแบบแค่อมยิ้มหรือเขินมันมีความเริ่มหมึงหัวมีความกังวลใจไม่สบายใจเวลาโดนเพื่อนแซวแบบมันดูมีชีวิตชีวาขึ้นแล้วเราขี้แพ้บ้างแล้วมันดูดีใช่พอพี่แพ้รู้สึกว่า EP นี้ด้วยหัวหน้าตัวเล็กลงมันมีมุมขี้แพ้โอเคเธอพูดแบบนี้เพราะตอนแรกเราจะเก็บอันนี้ไว้ชี้เพราะเราไม่แน่ใจ
เพราะเราอ่ะไม่แน่ใจว่าหัวหน้าหลุดคาแรคเตอร์หรือเปล่า มันยิ้มเยอะขึ้นจังมัน คนมันมีความรัก หรือถ้าอธิบายอย่างนี้สงสัยมันอันนี้มันจะเข้าใจถูกต้อง แต่ไม่เคยมีความรักก็รู้สึกมีความสุข รู้สึกฉันแบบว่าพอมีความรักฉันก็แบบ มันก็ชุ่ม ตัวเล็ก กระชุ่มกระชวยหัวใจ เก็บเสียง มึง เดี๋ยว อยากให้คนเห็นหน้าอีโต้แล้วอีโต้ได้ปะ จะบอกชอบใครก็ได้ทุกครั้ง กูเบียร์ผมยาวให้ทุกครั้ง ทุกครั้งเวลากูรู้สึกตัวเล็กอะกูจะบรีฟตัวเอง เป็นเพลงดี ของดาวโอเค โอเค อยากจะเป็นผู้ชายเข้าสู่ช่วงชี้มีอะไรที่ไม่ชอบหรือตะกิดตะหวงใจใน ฉันขอชี้ก่อน กูขอชี้ก่อน ขอชี้ก่อน เดียวกัน ชี้อะไรเหรอ ตัวละครลอยออกมาจากกองไฟ เฮ้ยงั้นเรา แต่มันเป็นเรื่องที่เราเข้าใจได้ เดี๋ยวนี้มันมีเงื่อนไข เฮ้ยเราเลือกที่จะช้อยจะเผาจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย เผาจริงเผาหรือว่าจะใช้ CG แทนหรืออะไรอย่างเงี้ย คือพยายามคุยกันหลาย ๆ อย่าง แต่สุดท้ายเราเลือกเซฟตี้ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ความเป็น CG มันยังไงมันก็ CG แหละอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่แย่นะ ไม่แย่ ไม่แย่ เอ้ยแต่เมื่อกี้จากการที่แบบลองไทยทวิตเตอร์ดูอะแล้วเราพบว่าแบบที่มีคนแคปมา มันไม่ได้ดูลอยนะไม่ดูลอยอย่างที่คิดแต่หมายถึงว่าพอไปดูในซีรีส์อะโอเคมันเป็นภาพ แต่ เคลื่อนไหวอะ มันมีความเคลื่อน มันมีความเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันเลยชัดขึ้นมานิดนึง ฉันมีเรื่องที่น่าชี้กว่านั้น อะไร ไม่เคยชี้เลยนี่ครั้งแรกอะตื่น ดี เต้น มาก น่ะ เริ่ม หนูกลับไม่รู้สึกถึงน้ำหนักของสิ่งที่เรียกว่าถุงชา ที่จะสามารถทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จแบบนั้นได้นึกออกไหมไม่รู้สึกว่า มันก็ไฟไหม้ไปเลยกันอ่ะ หมายถึงว่ามันเหรอ หมายถึงว่าการ หนังเช แบบแค่นั้นน่ะเหรอ ที่จะช่วยหมู่บ้านได้ ถูกบิวให้ยิง ว่ามันเลยต้องไฟไหม้นั่นแหละถูกแล้ว แล้วมันจะไปเรื่องอื่นต่อหลบตากูด้วย ไม่เป็นไรหนูรู้สึกว่า คือสมมติแค่ปักชื่อลงไปแล้วแข่งขนาดนั้นปะแบบดีแบบ เขาซื้องานคราฟต์อย่างเงี้ยเราชื่อว่าโอ้ยน่ารัก นี่เขาชอบ จริงๆ แล้วไอ้ออเดอร์พันในถ้าตามบทแต่ตามตีความอ่ะมันบอกว่าคนที่กรุงเทพสั่งคือมันก็จะถูกสั่งมาเหมือนกระจายไปโกลเด้นเพสสาขาต่างๆ อะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันพูดละเอียดขนาดนี้มันก็ไม่ได้เลยแต่ในเชิงแบบลอจิกของบทอ่ะก็พยายามจะแบบต้องคิดอันนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราอยากได้เรารู้ใช่ไหมจะได้ที่ไหน เราลองไปขายที่อื่นดีไหมครับ GMMTV เลยครู GMMTV เลยครู นี่หรอ GMMTV Shop GMMTV Shop แล้วเราจะได้ช่วย มีชื่อไหม แต่ว่านี้คือ ถุงยักษ์เขียวเหรอ ถุงมีทั้งถุงยักษ์เขียวถุงต่างๆ เรา แต่ว่า เรา ถุงเข้าฝัน ที่มามันก็คือเราใช้ชาจากที่ไร่หงฟู่ที่เชียงราย ซึ่งมันเป็นไร่ที่ครูเทียนเราใช้ถ่ายทำเรื่องนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดว่าอยากซื้อมันก็รายได้มันก็กลับไปช่วยเขาด้วยนะที่นู่น และนี่คือคุณออฟ น่ารักมันน่ารัก อยากดมว่ากลิ่นใบชาของดอกชาใบชาเป็นยังไง จริงกลิ่นชาคล้ายๆกัน เราชี้ก็เข้าใจแหละ แต่ว่าเราชี้เพราะว่า EP เนี้ยไม่สนุกเลยในความไม่สนุกคือ ไม่มีซีรีส์ว่า ไม่มีความยิ้มอะไรเท่าไหร่มันเครียดไปหมดเลยอะไรเงี้ยซึ่งเข้าใจว่า EP เนี้ยเขาคงตั้งใจให้มันเป็นรสชาตินี้นี่หรอไหมเขาตั้งใจให้มันเป็นรสชาตินี้เพราะฉะนั้นพอดูปุ๊บก็แบบกูเครียดไปหมดเลยอ่ะก็แบบเหมือนวันนี้ทำงานมันเหนื่อยทั้งวันแล้วเราก็กะว่าเราจะมาดูอะไรที่เราเครียดเพราะว่าครั้งที่แล้วเรายิ้มมากแบบกิ๊ดวันเนี้ยมันไม่มีเลย เนี่ยรู้สึกแบบนี้เพราะคราวที่แล้วมันได้อะไรมาเยอะมากเลยแล้วคราวนี้ก็แบบพอดูแบบคนดูแบบไหนอะเมื่อไหร่จะมาไม่อยากจะอย่างนั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเคยคิดแบบคนทำมันก็ต้องเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนจะเล่าเรื่องเลยเมื่อกี้นั่งแล้วก็รู้สึกเหมือนแจ็คว่าเมื่อไหร่จะได้บิดม้วนน้ำเมื่อไหร่จะได้บิด ก็ ม้ว ตอน นดมไง นะมันก็มีแต่มันอาจจะไม่สาแก่ใจมันจะเป็นเทมโปของมัน เราอยากรู้ว่าคนที่รู้ว่าทอฝันตายเป็นไงบ้าง คนที่รู้ว่าทอฝันตายคือคนที่ไปงานศพ ก็มีหมอ หลัง มีหลัง ช่างยอดก็ตะ ช่างยอด แล้วทำไมคนพวกนี้เราบอกเด็กว่าคือสอบในฝันตาย มันจะต้องไปดู ต้อง ใช่ต้องดูต่อแต่เด็ก ต้องรอ ก็เริ่มคิดแล้วเหมือนกันว่า แบบตอนแรกเรารู้สึกว่า EPN อ่ะต้องโดนเบลมนะเลยที่ไม่ได้เป็นคนบอกแต่เปล่าพวกมึงรู้ก่อนเลยนะอีพวกแกงความรู้แต่ทำไมถึงไม่บอกบลาบลาเดี๋ยวต้องรอดูต่อ เทียนต้องด่ามันอีก อ่ะ เพ ด่า ราะ มั มัน นรู้สึกว่ามันอ่ะเริ่มเหมือนเป็นแบบฉันรู้ว่าแบบเขาอะชอบฉันฉันรู้ว่าแบบว่าเขาอะชอบฉันแต่ฉันอะจะเล่นตัวกับเขาคือตอนเนี้ยมันชัดมากอีพีเนี้ย มันเป็นแบบฉันรู้ละ ขอเสียงแอรินยุทธทัศน์ อยากให้ฉันรู้ รู้เนี่ยตอนแรกอะจะชี้เรื่องคาแรคเตอร์เรารู้สึกว่ามันหลุดแต่พอพี่หนุ่มดีเฟนต์มาด้วยอันนั้นอะเราก็รู้สึกอ๋อ คนมีความ โอเคเข้าใจแล้วมันก็ EP 6 แล้ว EP 6 แล้วมันก็ คือไอ้4ตอนโจ มันก็ไปเร็วเหมือนกันนะ ก็เกินครึ่งแล้วเนาะ มัน ได้ถ่ายเหมือนกันนะ
ดูเร็วเหมือนน้องเร็ว ก็คือเหมือนที่เปิด EP มาแล้วก็เห็นคนเห็นมือหยิบไดอารี่และอีกไม่กี่วินาทีต่อมารู้แล้วว่า เฉลยเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้คือปริศนามันไม่นานอะตั้งแต่ EP 1 แล้ว EP นี้ถ้าชอบที่สุดอะซินดมมือไม่รู้กูชอบซินดมมือมากรู้สึกว่าซินนั้นมันน่ารักแล้วมันก็ธรรมชาติมันก็คือเหมือนมันเป็นโมเมนต์จริงๆอะมันเป็นโมเมนต์ที่กูก็แบบรู้สึก แล้วชีวิตหลังกองมิกก็ชอบจับมือกันรู้เป็นอะไรคู่เนี้ยหมายถึงว่าเราไปดู ชอบดูอ่ะเธอเริ่มดูโมเมนต์แล้วเหรอ ในที่สุด ใครจะเชียร์ได้อีกไหม ความยืนหยุดว่าจะพูดไม่พูดจะคอนเฟิร์มไม่คอนเฟิร์ม มันเริ่มจะเชียร์แล้วนะ มันเริ่มจะเยอะมันเริ่มจะยาวนานอะไรเงี้ยแต่เราก็นึกออกพอเดี๋ยว EP หน้าก็จะไอ้นี่แล้วใช่ไหม หนูว่า EP ห แต่ น้า โป๊ะอย่างนี้เลยไหม เคาน์เตอร์สวิตช์หนึ่งน่าจะมีทุกบริการ แต่ในใจเรารู้สึกว่าพอเริ่มรำคาญนิดนึงแล้วอะงั้นมึงก็ไม่ต้องบอกแล้วแหละคือแบบมึงก็ทวีตกันแบบนี้ไปเลย ก็น่ารักดีนะก็เป็นวิธีหนึ่งที่แบบได้ คือไม่เว้ย ไม่ต้องบอกก็ได้ เราไม่ได้บอกว่าจะให้ตัวละครบอกกันว่าฉันรักเธออะไรเงี้ยแต่เหมือนมันต้องมีอะไรสักอย่างที่รู้สึกว่าโอเค มองตากันหรืออะไรก็ได้ที่แบบ ไม่ได้พูดสิพูดออกมา งั้นหนูก็พูด เราถามคำถามหนึ่งกับพี่โจ้ในมุมของคนที่เป็นผู้กำกับอย่างเงี้ยเวลาเราดูงานอย่างเงี้ยคิดแบบผู้กำกับไปด้วยแบบเขาถ่ายยังไงว่ากูถ้าเป็นกูหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีบางซีนที่จะรู้สึกว่าฉันจะเล่าอย่างที่เราเลยถามพี่ออฟเหมือนเมื่อกี้อยู่ดีก็ใส่แฟลชแบ็กเข้ามาหรือไม่ใส่เลย แต่พอใส่มามันก็เป็นวิธีการเล่าแบบเข้าแมสอะเพื่อที่จะให้คนดูรู้ ซึ่งเราเนี่ยเรียนรู้เราใช้อันเนี้ยหนักมือมากขึ้นตอนเฟรนช์โซน2เพราะเฟรนช์โซน1อะเราคุยกันว่าไม่ใส่แฟลชแบ็กเลยไม่พี่ไปดูเลยไม่มีแฟลชแบ็กเลยเว้ยไม่มีรู้เลยว่าตัวละครคิดถึงอะไรแต่พอครั้งที่2เรารู้เลยว่าเราทำให้คนหมู่มากดูอยู่เพราะฉะนั้นบางทีมันจำเป็นเว้ยเราทำทีวีไทยบางทีมันต้องแบบปึ๊บโหถ้าพูดถึงแฟลชแบ็กเนี่ยล่าสุดดู18 Again อ่ะโอ้โหมากันเป็นแบบกระบุงเลยอ่ะมาเป็นกระบุงเลยอ่ะแต่กูเลิฟนะอันนั้นน่ะมันถูกต้องอ่ะ นั่นแหละอยู่ที่จุดประสงค์ว่าอยากให้คนดูคิดคนละแบบ หรืออยากให้คนดูคิดไปในทางเดียวกัน หรืออยากเสริมอารมณ์สิ่งที่มันยิ่งรู้สึกแล้วว่าแฟลชแบ็กมันช่วยทำหน้าที่หลายอย่างจริงต่อให้มันเป็นแฟลชแบ็กสิ่งที่คนดูเคยเห็นแล้วแต่เนี้ยมันก็เสริมอารมณ์เข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย มีพูดนิดนึงซินไฟไหม้เพิ่งนึกขึ้นได้พอครูเทียนวิ่งมาเห็นโรงเรียนไฟไหม้แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะแป๊บเดียวแล้วแฟลชแบ็กก็โป๊ะเข้ามาเลยหนูก็รู้สึกว่าด้วยระยะเวลาในการฉายอะไรก็ตามอะไรเงี้ยอันเนี้ยรู้สึกว่าเร็วไปหน่อยหมายถึงว่าเหมือนแบบเขามาเห็นแค่แป๊บเดียวแล้วก็มีฟิล์มแฟลชแบ็กเข้ามาปุ๊บเลยรู้สึกว่าอันนี้นิดนึงอันนี้คือเรื่องจังหวะในการตัดต่อแล้วแหละว่าถ้ามันน่าจะเชื่อกว่านี้ถ้าแบบทิ้งอารมณ์อีกสักนิดนึงอะไรอย่าง ห เงี้ย รือว่าที่กูอินจนเหมือนเกือบจะร้องไห้ในฉากเนี้ยเพราะว่ากูคิดเตรียมไว้แล้วเว้ย ว่าจะต้องเป็นแบบ ว่าจะต้องไฟไหม้และมันจะต้องคิดถึงอะไร เพราะเมื่อกี้ที่เดากันไว้ว่าไฟไหม้แน่ เราดูละครกันมาเว้ยเราดูละครกันมาเรารู้และเดาทางพอร์ตต่อไปเดาทางพอร์ตต่อไป แต่เธอทำให้ฉันรู้สึกว่าเดาผิดคือซีนที่คุยกันในห้องฉากคือคิดว่าเขาต้องพูดแล้วจะไม่มีใครมาขัดอีกแล้วนึกออกปะถือว่าผิดพลาดเองที่คิดไปเองว่ามันจะจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตัวเทียนเขาก็ไล่ให้หัวหน้าที่พูดอะไรออกมามันถึงบอกอยู่ว่าแบบผมชอบคนพูดตรงๆไหนพูดมาสิว่าอยากให้ผมอยู่แบบมันไล่จนจะจนมุมสุดท้ายก็ไม่จนมุม อีกนิดนึงเอง แล้วจะไล่ให้จนมุม เพราะเขาจะเก็บ EP 7ไง ถ้า EP 7มึงยังไม่พูดอีกนะ ฉันรู้แล้วฉันไม่แน่ใจกับการจบด้วยการสลบของครูเทียน2 ครั้งเราเลยไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นเราจะแบบเลือกมาทางนี้หรือเปล่ามันใช้ท่าเดียวกัน ก็รู้เหมือนกันว่ามันท่าเดียวกันแต่ว่า แต่มันแล้วแต่ความตัดสินใจ พอร์ตมันมาถึงมันต้องเป็นแบบมันต้องเป็นแบบนี้ มีอะไรเสริมอีกไหมคะ เรารู้สึกว่า EP เนี้ยทำให้เราอยากดู EP ต่อไปมากที่สุดตั้งแต่ไอ้นี่มาเนี่ย ตัวอย่างต่อไปดีมากเลยนะ ใช่ไม่ด้วยมันจบแบบนี้ด้วยก็หายความกรี๊ดที่มันจะเสิร์ฟใน EP หน้าอะไรอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกว่าแบบ คือกูรู้สึกว่าแบบอีพีต่อไปกูต้องตายแน่เลยกูต้อง พ่อเลี้ยงต้องเฮี้ยได้มากกว่านี้แน่นอนมั่นใจมาก แต่ต้องมาเผาแล้วใช่ไหม EP ที่มันพีคมากๆคืออะไรนะ 3-5 ที่ต้องอย่าลืมว่า EP 3 ตอนเรารู้สึกว่ามันพีคมากๆแล้วมันจบปึ้ง EP 7 อาจจะพีคกว่านั้นหรือเปล่าไม่รู้อย่ายิ้มเพราะว่า ใส่ตาตาหกไม่เต็ม แต่อีพีนี้ทำให้ฉันอยากกำกับเข้าตังมิก เราจะจบด้วยโค้ดหนึ่ง โค้ดนั้นก็คือ ศัตรูที่น่ากลัวกว่าพ่อเลี้ยงศักดาก็คือนพนัส ชวิมลครับสวัสดีค่ะ เห็นด้วยครับเห็นด้วย อันนี้คือรีแคปของเรานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel ของพวกเราด้วยนะครับแล้วก็อยากคุยอะไรกันก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างหรือว่าติดแฮช คิด แท็ก เห็นอย่างไรเหมือนกัน ใช่ ดูทีนี้เราคิดเห็นอย่างไรก็เขียนมาได้ หรือว่าอยากให้ทำอะไร อาจจะลดเสียงดังไม่ได้นะเพราะว่าเป็นคนเสียงดัง ใช่หรืออาจจะลบเสียงมอไซค์ออกก็ไม่ได้เพราะว่าแถวบ้านมอไซค์เยอะ หรือบางทีกีแทรกเยอะต้องขออภัยนะ ใช่ เพราะมันอิน ใช่
ตอนนั้นแหละก็นั่นแหละครับอะไรนะบอกว่า thank you for all fan ด้วย ใช่ ชาวต่างชาติดูเยอะด้วยนะ อ่านทุกคอมเมนต์นะคะทุกคนก็อ่านทุกคอมเมนต์ หรือว่าจะเข้าไปบอกเลยกับคนดู Thank you everyone. Even when we release this recap, we won't have English subtitle yet, but I think you guys should share your opinion about this episode at the comment section. Let us know what do you think about this series. Okay? โอเค Bye. Bye bye. Bye.